สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาดูคำศัพท์คำว่า to throw ในภาษาอังกฤษซึ่งภาษาอังกฤษมี overhand throw underhand throw แต่ว่าคนส่วนมากไม่พูด hey throw me the key underhand throw no ไม่พูดแบบนี้แต่ว่าภาษาไทยมีคำที่ต้องใช้ให้ถูกต้องในภาษาไทยมี2คำค่ะที่ใช้บ่อยที่สุดคำแรกคือคำว่าปาคือ overhand throw ตัวอย่างเช่นปาก้อนหินใส่กระจก to throw the rock into the window at the window หรือว่าปาลูกบอลไปหาเพื่อน throw the ball to a friend นักเบสบอลปาลูกเบสบอลไปหาเพื่อน baseball players throw the baseball ball to their friend to throw darts คือปาเป้าถ้าใครอยากดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะลองเข้าไปดูใน Patreon ของ Grace นะคะในนั้น Grace จะมีตัวอย่างของทุกคำที่เราจะเรียนกันในวันนี้รวมถึงคำว่าปาด้วยลองเข้าไปเช็คดูนะคะ Grace จะวางลิงก์ไว้ใน description โอเคค่ะมาต่อกันคำที่2คือคำว่าโยนคือ underhand throw แบบนี้ส่งมือถือมาหน่อยได้ไหมคะ Can you pass me the phone อย่าโยน don't throw it โยนกุญแจมาหน่อยโยนกุญแจมา throw me the key แต่ว่าโยนแบบนี้นะคะถ้าพูดว่าปากุญแจมาเพื่อนจะแบบนี้ปากุญแจ Grace กำลังโยนกุญแจจากมือซ้าย left hand ไปมือขวามือซ้ายไปมือขวามือขวาไปมือซ้ายแล้วนี่คือ Grace จะปานะคะปากุญแจนี่คือการปากุญแจเราจะมาเรียนอีก4คำนะคะคำที่1คือคำว่าขว้างเหมือนกับคำว่าปาบางคนชอบใช้คำว่าปาบางคนชอบใช้คำว่าขว้างแต่ว่าส่วนตัว Grace ชอบใช้คำว่าปามากกว่าขว้างหินใส่หัวหมา throw the rock to dog's head หรือว่าเคลี้ยงคือการปาแรงๆนี่คือการเคลี้ยงดูนะคะGraceจะเคลี้ยงแฮมสเตอร์หมาตัวนี้ชื่อแฮมสเตอร์1 2 3เคลี้ยงนี่คือการเคลี้ยงนะคะถัดมาคือคำว่าทุ่มคือการ throw somebody down to the ground เหมือนกับนักมวยปล้ำหรือว่านักยูโดทุ่มคนลงไปบนพื้นใช่ไหมคะบึ้มแบบนี้ถัดมาคือคำว่าสาดคือ to throw the water สาดน้ำวันสงกรานต์แต่วันสงกรานต์เป็นเทศกาลไทยที่คนไทยจะเล่นสาดน้ำแบบนี้กับน้ำนะใช้แค่กับน้ำอย่างเดียวนะคะคำสุดท้ายคือคำว่าทิ้งขยะภาษาอังกฤษคือ throw away the garbage ทิ้งขยะเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นช่วยไปทิ้งขยะหน่อยนะคะ Today's evening please go throw away the garbage for me please มันไม่ใช่ to throw แบบ throw มันคือ to throw away the garbage นะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า to throw ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูวิดีโอนี้แล้วก็ถ้าใครมีคำถามเขียนในคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะแวะเข้าไปดูใน Patreon ของ Grace เพื่อดูตัวอย่างแล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมเป็นภาษาอังกฤษบ๊ายบายสวัสดีค่ะ